เหตุผลอะไรที่มนุษย์ยังใช้สัญชาตญาณมากกว่าเหตุผล มันมีความสำคัญอย่างยิ่งครับในการใช้ชีวิตและการประสบความสำเร็จ สามารถสังเกตพฤติกรรมของคนได้โดยไม่ต้องให้อีกฝ่ายพูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว หากคุณอยากพิชิตใจคน คุณจะต้องทำอ้อมๆคุณไม่สามารถทำได้ตรงๆ สามารถดูคนออกมองคนเป็น สิ่งนี้จะทำให้คุณป้องกันปัญหาหลายอย่างในชีวิตที่เกิดขึ้นได้อย่างมหาศาล The Secret of Human Nature ครับ ความลับจิตวิทยาเบื้องลึกและพฤติกรรมของมนุษย์ หากคุณผู้ฟังท่านใดต้องการเรียนรู้เนื้อหาพิเศษที่ทีมงาน The Library Learn ได้จัดทำมาให้ สามารถรับชมได้ที่ www.thelibrarylearn.com หรือสามารถจอยใน YouTube Membership ได้ตั้งแต่วันนี้ครับไปลองมาเรียนรู้ด้วยกัน เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ หนังสือเล่มนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกท่านไปตลอดกาลครับไม่ว่าท่านจะมีปัญหาหรือมีความปรารถนาในเรื่องอะไรทั้งหมดสามารถถูกแก้ไขหรือถูกสร้างขึ้นได้จากความรู้หนังสือเล่มนี้มนุษย์ทุกคนมีพลังวิเศษอยู่ในตัวครับไม่ใช่เรื่องเกินจริงแต่อย่างใดผมจะพูดถึงหนังสือเล่มนี้ครับ Becoming Supernatural ก่อนอื่นเลยเป็นตำราจากคุณดรโจดิเพนซานะครับผู้เขียนหนังสือ You Are Placeboถ้าคุณผู้ฟังมีโอกาสได้ฟังหนังสือเล่มนี้จะเข้าใจว่าความคิดของเรามันกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างความคิดเป็นพลังงานครับในโลกนี้ทุกอย่างถูกสร้างขึ้นจากพลังงานความยากในการสรุปหนังสือเล่มนี้ก็คือคุณผู้ฟังครับตอนนี้สไลด์อยู่ตรงหน้าผมนะครับหนังสือเล่มนี้ผมต้องทำสไลด์เพราะมันมีความเป็นวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์คือสิ่งที่เป็นเหตุและเป็นผลมีที่มาและที่ไปแต่ความยากในวิทยาศาสตร์หนังสือเล่มนี้ก็คือมันเป็นวิทยาศาสตร์ที่มองไม่เห็นครับมันคือวิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณยกตัวอย่างนะครับไฟฟ้าอยู่รอบตัวเราแต่ถ้าถามว่าเรามองเห็นหรือเปล่าก็ไม่เห็นครับแต่ถ้าเราเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟเราจะรู้เลยว่าไฟฟ้ามันมีอยู่จริงหนังสือเล่มนี้เป็นแบบนั้นเลยครับเป็นวิทยาศาสตร์ที่มองไม่เห็นคำว่า becoming supernatural คืออะไรผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับดรโจดิเพนซาได้ค้นพบวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่งที่ว่าร่างกายมนุษย์เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณและหากจิตวิญญาณอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมร่างกายจะค้นพบสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งจะสร้าง healing factor ครับหากคุณมีสภาวะจิตใจที่ได้ฝึกมาแล้วนะครับร่างกายของคุณจะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงรักษาทั้งภายนอกและภายในรวมไปถึงกฎแห่งแรงดึงดูดก็รวมอยู่ในสิ่งนี้ด้วยครับกฎแห่งแรงดึงดูดนะครับคือกฎที่ว่าด้วยความคิดของคุณถ้าคุณปรารถนาถึงสิ่งใดจินตนาการถึงสิ่งนั้นได้ชัดเจนมากพอคุณจะดึงดูดผลลัพธ์นั้นเข้ามาในชีวิตซึ่งสิ่งนี้ไม่ยกเว้นแม้แต่เรื่องของความมั่งคั่งและความสำเร็จครับซึ่งผมจะไม่พาไปในทางของการมโนนะครับแต่มันจะมีวิทยาศาสตร์เข้ามาเองในโลกของเรามันเป็นเรื่องของควอนตัมเป็นพลังงานสสารที่คุณไม่มีทางมองเห็นแต่มันเกิดคลื่นความถี่เกิดการสั่นสะเทือนแล้วเจ้าการสั่นสะเทือนนั้นดึงดูดกันอยู่ตลอดเวลาเอาล่ะครับพอทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ก็อาจจะรู้สึกตื่นเต้นหรือบางท่านก็อาจจะรู้สึกว่ามันดูห่างไกลมากเลยแต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันจริงๆนะครับผมจะบอกก่อนว่าในแต่ละเฟสที่ผมสรุปมันจะมีอะไรบ้างเฟสที่1จะเป็นเรื่องราวที่ว่าทำไมจิตวิญญาณของเรามันมหัศจรรย์และเฟสที่2ความมหัศจรรย์นั้นที่มาที่ไปเป็นอย่างไรและเฟสที่3ผมจะมีเวิร์กช็อปให้คุณผู้ฟังมาลองลงมือทำไปพร้อมกับผมเลยดังนั้นย้ำอีกครั้งถ้าทุกท่านฟังคลิปนี้จบชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปตลอดกาลพร้อมไหมครับถ้าพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไปสู่ความเป็นซูเปอร์เนเชอรัลมาเรียนรู้ด้วยกันครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังเป็นนักเรียนรู้ครับแล้วพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาซึ่งผมเชื่อว่าเหตุผลที่ทุกท่านติดตามช่อง The Library นะครับเป็นเพราะเราสรุปคีย์ที่สำคัญของหนังสือ1เล่มมาให้ทุกท่านภายในระยะเวลาไม่กี่นาทีซึ่งแน่นอนครับไม่ว่าทุกท่านจะอ่านเองหรือจะฟังผ่านพอดแคสต์ล้วนก็จะมีประโยชน์ด้วยกันทั้งนั้นแต่แบบไหนที่ง่ายและสะดวกกว่ากันซึ่งเปรียบเสมือนการดูแลสุขภาพสมองเลยครับบางครั้งการที่จะได้รับโอเมก้า3จากปลาบางทีปลาก็มีรสชาติไม่หลากหลายบางท่านก็ไม่ได้ชื่นชอบขนาดนั้นแต่ครับถ้าผมมีทางเลือกหนึ่งมาให้กับทุกท่านครับ
Fish Oil Soft Gel ที่มีโอเมก้า3สามารถรับประทานได้ทุกวันครับสะดวกแล้วมีโอเมก้า3ที่เพียงพอสำหรับทุกท่านด้วยแบบนั้นมันจะดีกว่าไหมครับและสำหรับพวกเราครับหนึ่งในทางเลือกที่ดีที่สุดในการดูแลสุขภาพสมองก็คือการรับประทานน้ำมันปลาโอเมก้า3 Norway Daily จากแบรนด์ Quality ครับซึ่งสมองครับต้องใช้ประโยชน์จากกรดไขมันโอเมก้า3ที่มี EPA และ DHA ซึ่งเขาจะบำรุงหรือเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองคุณผู้ฟังที่ใช้ความคิดเยอะใช้สมองหนักเราต่างต้องการเพื่อนร่วมทางที่จะดูแลสุขภาพสมองของเราและ Quality พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางครับสะดวกรับประทานง่ายและที่สำคัญครับไม่มีกลิ่นคาวเลยครับโดยคุณผู้ฟังครับสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์โอเมก้า3 Norway Daily ได้ที่ www.clarity.asia/The Library Podcast ครับหรือจะคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับทุกท่านสามารถซื้อผลิตภัณฑ์นี้ได้เลยขอให้ Clarity ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ของพวกเราครับผมจะมาเริ่มที่เฟสที่1นะครับ Story of Anna เป็นเรื่องราวของคุณแอนนานะครับเป็นส่วนแรกที่ถูกเขียนลงไปในหนังสือดรโจดิสเพนซาคุณแอนนาครับชื่อเต็มคือคุณแอนนาวิลเลมส์ในวันอาทิตย์เดือนมิถุนายนปี 2007 คุณแอนนาเป็นนักจิตวิทยาซึ่งเธอทำงานและเป็นบอร์ดบริหารให้กับสถาบันทางจิตวิทยาหรือจิตเวชแห่งอัมสเตอร์ดัมในวันนั้นครับคุณแอนนาวิลเลียมส์ใช้ชีวิตตามปกติเลยครับเป็นอีกวันหนึ่งที่สวยงามมากเธอกำลังอ่านนิตยสารในบ้านของเธอเธอกำลังนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นที่ตกแต่งอย่างสวยหรูบนเก้าอี้หนังสีแดงแต่เธอกำลังไม่รู้ตัวครับอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อจากนั้นชีวิตของเธอจะต้องพบกับฝันร้ายอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อจากนั้นครับในวันนั้นครับมันมีสิ่งหนึ่งแปลกคุณแอนนาครับเธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีครอบครัวมีสามีมีลูกแล้วแต่ในวันนั้นครับสิ่งที่มันแปลกก็คือสามีของเธอในวันนั้นครับมีความผิดปกติที่ว่าเขาออกจากบ้านไปทำงานเร็วกว่าปกติมากๆครับซึ่งตัวสามีนั้นครับตอนที่เขาออกไปเขาไม่ได้บอกลาแอนนาไม่ได้มาจูบลาด้วยซ้ำตามวัฒนธรรมฝั่งตะวันตกมันทำให้เธอรู้สึกแปลกมากสามีออกจากบ้านเร็วออกไปก็ไม่ลาสักคำหายไปอย่างเร็วมากครับแอนนาก็เลยคิดตังหิดใจกับสิ่งนี้ก็เลยไปถามลูกว่าลูกๆเมื่อเช้าคุณพ่อได้คุยอะไรกับลูกๆหรือเปล่าลูกๆตอบแบบนี้ครับลูกของแอนนาบอกว่าคุณพ่อได้บอกกู๊ดบายได้บอกว่าลาก่อนครับแล้วก็กอดพวกเขาในตอนเช้าก่อนที่คุณพ่อของพวกเขาจะเดินจากไปจากบ้านหลังจากนั้นครับแอนนารู้สึกแปลกๆแล้วครับสามีของเธอไม่เคยมีความลึกลับอะไรขนาดนี้หลังจากนั้นแอนนาก็รีบครับไปหยิบโทรศัพท์เพื่อที่จะติดต่อหาสามีของเธอแต่ความแปลกมันยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกครับเธอติดต่อเท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้โทรไปเหมือนโทรศัพท์ของสามีปิดเครื่องอยู่เธอเริ่มใจไม่ดีแล้วครับและแน่นอนว่าในเช้าวันนั้นเธอรู้สึกเหมือนว่าจะกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยงงว่าสามีของตัวเองเป็นอะไรครับเมื่อเวลาช่วงเช้าผ่านไปช่วงเที่ยงผ่านไปช่วงบ่ายเข้ามาในช่วงเวลาบ่าย3:30ครับ15:30ประตูบ้านของคุณแอนนาก็มีเสียงกริ่งดังขึ้นครับคุณแอนนาไม่รอช้ารีบเดินไปเปิดประตูและเมื่อเธอเปิดประตูออกมาเธอพบกับคน2 คนครับคน2 คนนั้นคือเจ้าหน้าที่ตำรวจครับก็คุยกับคุณแอนนาแล้วก็แนะนำตัวว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณใช่คุณแอนนาวิลเลมส์หรือไม่คุณแอนนาก็ตอบว่าใช่หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง2 คนก็ทำหน้าจริงจังมากครับแล้วก็บอกว่าพวกเราขอเข้าไปคุยในบ้านได้ไหมครับเรามีเรื่องสำคัญมากที่ต้องบอกคุณแอนนาเริ่มใจคอไม่ดียิ่งกว่าเดิมไหมครับจากที่ตอนเช้าก็เครียดอยู่แล้วพอมาเจอสถานการณ์แบบนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ2 คนนั้นก็เข้าไปในบ้านแล้วก็คุยกับคุณแอนนาเขาบอกว่าคุณแอนนาคุณทำใจดีๆนะครับสิ่งที่เจ้าหน้าที่2 คนนั้นบอกก็คือเมื่อเช้าสามีของคุณเพิ่งกระโดดลงมาจากตึกที่สูงที่สุดในเมืองสภาพศพแทบไม่มีชิ้นดีครับ terrible เลยหลังจากนั้นครับช็อกครับทั้งลูกและก็คุณแอนนาช็อกไปตามๆกันแอนนากับลูกๆของเธอเกิดอาการช็อกและเจอสภาวะที่ตกใจสุดขีดในชีวิตแอนนาเกิดภาวะหายใจลำบากจากอาการช็อกสุดขีดเธอเริ่มเกิดอาการสั่นแบบควบคุมไม่ได้จังหวะนั้นครับตามหลักของวิทยาศาสตร์ร่างกายของคุณแอนนาได้ถูก
สารเคมีหรือฮอร์โมนแห่งความเครียดครอบงำซึ่งเป็นปริมาณมหาศาลมากเธอควบคุมตัวเองไม่ได้เลยหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเรามาดูตรงนี้กันครับอันนี้จะเป็นจุดที่สำคัญอย่างยิ่งที่ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ผันแปรหรือความตกใจสุดขีดสิ่งที่มันมีอิทธิพลกับเรามากๆคือสารเคมีที่อยู่ในตัวหลังจากนั้นคุณแอนนาครับเธอจะต้องทนทุกข์อยู่กับฝันร้ายนั้นเมื่อตอนที่เธอได้รับข่าวร้ายเรื่องสามีของเธอครับเธอเกิดความรู้สึกที่ว่าเธอทำอะไรผิดไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเธอควบคุมตัวเองไม่ได้เธอโดนสภาวะความเครียดทั้งฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนอะดรีนาลินฮอร์โมนทุกตัวที่เกี่ยวกับความเครียดเข้ามาครอบงำเธอครับเธอไม่สามารถใช้ชีวิตแบบปกติได้เลยผมลืมบอกไปนะครับว่าจริงๆแล้วคุณแอนนาเธอเป็นอีกคนหนึ่งที่มีฐานะดีมากนะครับแต่หลังที่เธอถูกฮอร์โมนความเครียดและก็สถานการณ์ในตอนนั้นเข้ามาครอบงำทุกอย่างพังทลายครับเธอไม่สามารถทำงานเหมือนเดิมได้เธอต้องไปอาศัยอยู่กับคุณแม่ในตอนนั้นครับเธอไม่สามารถอยู่คนเดียวได้เลยความคิดฟุ้งซ่านเข้ามากัดกินจิตใจของเธอเธอไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันได้เลยครับเธอจะต้องจมปลักอยู่กับสภาพนั้นจนร่างกายท่อนล่างเป็นอัมพาตนะครับเธอใช้ชีวิตไม่ได้เลยเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น5 ปีครับที่เธอต้องอยู่กับฝันร้ายนั้นส่วนลูกของแอนนาก็เกิดสภาวะช็อกเหมือนกันครับแต่อาจจะไม่ได้หนักเท่าแม่ใน5 ปีนั้นซึ่งเธอน่าสงสารมากครับตอนที่ผมได้อ่านเรื่องนี้เธอต้องทนกับสภาพที่เลวร้ายที่สุดเธอเจอกับภาวะเครียดเรื้อรังจนร่างกายท่อนล่างใช้การไม่ได้เธอต้องใช้เงินทั้งหมดที่มีครับเข้ารับการศึกษาแต่ดูเหมือนว่าทั้งยาปฏิชีวนะและนวัตกรรมทางการแพทย์ไม่สามารถช่วยเธอได้เลยหลังจากนั้นเธอได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งดรโจดิเพนซาครับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ซึ่งดรโจดิเพนซาเป็นหมอท่านหนึ่งซึ่งเน้นรักษาคนในระดับจิตวิญญาณไม่ใช่แค่ระดับกายภาพครับสิ่งที่ดรโจดิเพนซาได้ฟังเรื่องราวของคุณแอนนานะครับเขาเล่าเลยว่าเธอกำลังตกอยู่ในสภาวะตกต่ำสุดขีดวิธีการเดียวที่จะช่วยเธอได้คือการกลับมารักษาในระดับจิตวิญญาณทำอย่างไรคุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับว่าถ้าการที่คนคนหนึ่งจะต้องรักษาในระดับจิตวิญญาณสิ่งแรกๆที่เป็นสิ่งที่ต้องทำคืออะไรครับนั่งสมาธิครับกลับมาอยู่กับโลกภายในกลับมาอยู่กับโลกปัจจุบันคุณแอนนาได้เข้าไปทำเวิร์กช็อปของดรโจครับแอนนาเริ่มนั่งสมาธิเธอเริ่มใช้เวลาไปกับการสร้างสภาวะที่ร่างกายสามารถรักษาตัวเองได้ร่างกายเรามี healing factor ครับในตอนนั้นแหละครับตามหลักวิทยาศาสตร์ร่างกายทุกคนจะมี healing factor อยู่แล้วเพียงแค่ว่าต้องมีสภาวะและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเมื่อนั้นร่างกายจะพร้อมรักษาตัวเองตลอดเวลาครับตลอดเวลาเดี๋ยวตรงนี้คุณผู้ฟังก็จะเริ่มสงสัยแล้วไอ้เจ้าสภาวะที่เหมาะสมนั้นมันคืออะไรเดี๋ยวมีบอกแน่นอนครับในทุกวันนี้ครับหลังจากที่คุณแอนนาได้ทำเวิร์กช็อปแล้วก็เข้าร่วมการรักษาของดรโจดิเพนซาเธอได้กลับมามีชีวิตปกติสุขอีกครั้งหนึ่งครับในปี 2012 เธอได้หลุดออกมาจากฝันร้ายที่สุดในชีวิตของเธอแล้วจากการฝึกสภาวะด้วยวิทยาศาสตร์การรักษาผ่านจิตวิญญาณของดรโจทีนี้คำถามคือเพราะอะไรการรักษาในระดับจิตวิญญาณจึงสามารถทำให้คนคนหนึ่งที่ตกอยู่ในสภาวะตกต่ำสุดขีดเป็นเวลาครึ่งทศวรรษหายขาดแล้วกลับมามีชีวิตปกติได้ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเธอเข้ารับการรักษาทั้งรับยาปฏิชีวนะเข้ารับการรักษาเชิงกายภาพแต่มันช่วยไม่ได้เลยจนกระทั่งมาเจอสิ่งนี้และสิ่งที่มันน่าสนใจไม่แพ้กันครับแท้จริงแล้วพวกเราเป็นใครพลังอำนาจของเรามันเยอะขนาดไหนแล้วเราเข้าถึงมันแล้วหรือยังสภาวะของการเป็นซูเปอร์เนเชอรัลเราต้องทำอย่างไรอันนี้จะเป็นการเปิดโลกให้คุณผู้ฟังได้มาเรียนรู้สิ่งที่อยู่ภายในของเราครับอันนี้จะเป็นเรื่องราวที่ผมเอานำมาเป็นปฐมบทที่ว่าทำไมการรักษาระดับจิตวิญญาณมันมหัศจรรย์มากทีนี้เรามาที่สไลด์ต่อไปครับเดี๋ยวผมจะบอกกันว่าถ้าคุณผู้ฟังอยากได้ตัวสไลด์เดี๋ยวผมจะแนบภาพไว้ระหว่างการบรรยายด้วยนะครับเดี๋ยวฝากอีดิเตอร์ด้วยนะครับเนื้อหานี้สำคัญมากเรามาเริ่มกันที่ตรงนี้ครับว่าเมื่อคุณนึกถึงสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติคุณผู้ฟังจะนึกถึงอะไรเทพเฮอร์คิวลิสสิ่งมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและแสงสว่างเฉกเช่นบุตดาหรือพระเยซูพลังที่ยิ่งใหญ่เหล่านั้นเทพเจ้าในตำนานหรือมนุษย์ต่างดาวที่มีพลังวิเศษใช่ผู้คนหรือเทพเหล่านั้นหรือไม่ดรโจดิเพนซาครับ
ได้พยายามวิจัยแล้วก็ค้นหาผ่านประสบการณ์นับ10ปีที่ชี้ไปในข้อสรุปเดียวกันจริงๆแล้วมนุษย์ธรรมดานะครับมนุษย์เช่นพวกเราเต็มไปด้วยศักยภาพที่จะก้าวข้ามประสาทสัมผัสในชีวิตประจำวันและเข้าถึงพลังงานที่มองไม่เห็นในระดับควอนตัมซึ่งตรงนี้ผมจะขอแทนที่ด้วยพลังของจักรวาลนะครับเพราะถ้าเป็นควอนตัมวิทยาศาสตร์นี่เขาลึกมากแล้วมนุษย์เราอาจจะยังไม่ได้เข้าไปถึงชั้นในสุดของความรู้นั้นหากการเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติหมายถึงความสามารถในการส่งผลกระทบต่อโลกเกินกว่าความสามารถทางกายภาพนั่นหมายความว่าเราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติโดยแท้จริงหรือไม่สิ่งที่ต้องมีก็เพียงแค่ความเข้าใจเจตจำนงและการฝึกฝนเอาละครับคุณผู้ฟังเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาทุกท่านมาแวะวิชาชีววิทยาแล้วก็สสารและควอนตัมกันแป๊บเดียวครับแวะวิทยาศาสตร์แป๊บเดียวแล้วผมจะอธิบายทุกท่านเข้าใจจะไม่ได้ยากเหมือนตอนที่เราเรียนในห้องเรียนสสารและพลังงานสสารคือสิ่งที่จับต้องได้พลังงานคือสิ่งที่จับต้องไม่ได้สสารคืออะไรไมโครโฟนที่ผมใช้อยู่ตัวผมที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่อะไรก็ตามที่คุณสามารถจับต้องหรือสัมผัสได้ผ่านกายภาพสิ่งนั้นเรียกว่าสสารสสารไม่มีวันหายไปจากโลกใช่ไหมครับมันเกิดการหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านในโลกอยู่ตลอดเวลาแต่เจ้าพลังงานนี่แหละครับที่คุณมองไม่เห็นเลยแต่คุณสัมผัสได้เดี๋ยวตรงนี้นะครับสสารคุณผู้ฟังเข้าใจแต่ถ้าเป็นพลังงานเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกท่านเห็นภาพเลยผมขอให้คุณผู้ฟังที่สามารถดูวิดีโอได้มองมาที่หน้าผมนะครับมองมาที่หน้าผมเลยตอนนี้นะครับเมื่อกี้รู้สึกอะไรไหมครับคุณผู้ฟังจะรู้สึกว่าจากที่ความรู้สึกตอนแรกมันนิ่งๆแต่พอผมกระพริบตาเหมือนกราฟมันจะไม่ได้อยู่จุดเดิมนั่นแหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าพลังงานผมสามารถส่งพลังงานบางอย่างให้กับคุณผู้ฟังได้หรือน้ำเสียงกิริยาท่าทางเนื้อหาที่ผมกำลังพูดอยู่มันก็คือพลังงานในรูปแบบหนึ่งครับซึ่งคุณกำลังรับรู้อยู่ในตอนนี้เรามีพลังงานรอบตัวตลอดเวลาคลื่นไมโครเวฟคลื่นวิทยุไฟฟ้ามองไม่เห็นแต่อยู่รอบตัวนั่นเองเจ้าพลังงานนี้ส่วนใหญ่ชีวิตของเราอาจจะเกี่ยวข้องกับสสารเป็นสิ่งที่จับต้องได้แต่ตัวเราก็ยังปล่อยพลังงานออกมาอยู่ตลอดเวลาเพราะเหตุนี้นี่จะเป็นสิ่งที่สะท้อนกฎแห่งแรงดึงดูดในชีวิตครับสมมุติว่าผมสามารถสร้างสภาวะที่พลังงานของผมอยู่ในจุดของพลังงานบริสุทธิ์เจ้าพลังงานบริสุทธิ์นั้นจะดึงดูดสิ่งที่บริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นสิ่งที่ดีหรือเป็นความสำเร็จก็ได้เป็นมิตรภาพที่ดีหากผมเป็นคนที่มีพลังงานด้านลบเยอะผมจะดึงดูดสิ่งที่เป็นลบมาเหมือนกันพลังงานที่เหมือนกันจะดึงดูดซึ่งกันและกันเพราะความถี่มันใกล้เคียงกันครับทีนี้คุณผู้ฟังยังจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าถ้าคุณสามารถทำให้พลังงานของคุณอยู่ในจุดที่เป็นสภาวะที่เหมาะสมสสารหรือโลกของกายภาพจะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยสิ่งที่มองไม่เห็นจะมีอิทธิพลต่อสิ่งที่มองเห็นครับย้ำอีกครั้งนี่คือวิทยาศาสตร์ครับเพียงแค่เรามองไม่เห็นเท่านั้นเองทีนี้มาเริ่มกันต่อสไลด์ต่อไปครับแล้วไอ้เจ้าการสร้างสภาวะที่เหมาะสมเนี่ยต้องทำอย่างไรผมจะเริ่มที่ข้อนี้ the power of present moment ครับข้อนี้เป็นคีย์สำคัญมากและจะอธิบายได้ชัดเจนเลยว่าทำไมศาสดาและก็ผู้นำทางความคิดที่เป็นศาสดาของโลกนะครับมักจะให้ผู้คนอยู่กับปัจจุบันอาจจะนั่งวิปัสสนานั่งสมาธิมันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ครับก็คือการอยู่กับปัจจุบันคือช่วงเวลาที่คุณได้สร้างสภาวะที่พลังงานเข้ามาอยู่ที่คุณเมื่อพลังงานเข้ามาอยู่ที่คุณตัวคุณจะมีพลังงานและเมื่อตัวคุณมีพลังงานที่พอเหมาะหรือเยอะมากพอคุณจะสามารถส่งอิทธิพลด้านบวกต่อโลกภายนอกได้ด้วยการอยู่กับปัจจุบันครับมหัศจรรย์ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะเอารูปนี้ให้คุณผู้ฟังดูครับว่าในช่วงเวลาที่เราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันมันเกิดอะไรขึ้นบ้างสมมุตินะครับคุณผู้ฟังถ้าในแต่ละวันเราอยู่กับความยุ่งเหยิงเรากำลังกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงแล้วก็รู้สึกเสียใจกับอดีตที่ผ่านพ้นไปแล้วนั่นคือช่วงเวลาที่พลังงานในตัวเรากำลังปล่อยไปในสิ่งอื่นๆครับกำลังถูกใช้ไปอย่างเปล่าประโยชน์ซึ่งคุณจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเครียดรู้สึกกังวลทั้งที่เหตุการณ์จริงๆมันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นนั่นเองนั่นแหละครับคือพลังงานที่ถูกปล่อยออกไปอย่างไม่มีประสิทธิภาพซึ่งตรงนี้คุณโจดิเพนซาหรือดรโจนะครับก็บอกเลย if where you place your attention is where you place your energy ที่คุณมุ่งความสนใจไปนั่นแหละคือที่พลังงานมันไหลไปทีนี้สิ่งที่มันจะอธิบายได้ดีมากเลยว่าทำไม
เวลาคุณกังวลกับอดีตหรือกังวลกับอนาคตคุณมักจะไม่มีความสุขเพราะพลังงานมันไหลออกครับพลังงานมันเกิดการหมุนเวียนได้อย่างไม่มีประสิทธิผลนั่นเองอย่างที่ภาพนี้เลยครับเมื่อใดก็ตามที่คุณโฟกัสที่อดีตกำลังเสียดายกับอดีตพลังงานของคุณที่อยู่ในจิตวิญญาณนะครับมันก็จะพุ่งไปตรงนู้นเมื่อใดที่โฟกัสอนาคตที่ยังมาไม่ถึงความกังวลก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่คุณเอาพลังงานไปใช้แบบไม่เกิดผลมันก็เลยมีแค่ตัวแปรเดียวในโลกนี้มีอดีตมีอนาคตและมีปัจจุบันแต่ถ้าคุณกลับมาสนใจกับปัจจุบันได้เท่านั้นแหละครับคุณกำลังสร้างสภาวะที่พลังงานทั้งหมดไหลกลับมาที่ตัวคุณและเมื่อถึงจุดหนึ่งถ้าพลังงานไหลกลับมาที่ตัวคุณได้ในปริมาณที่เหมาะสมนั่นแหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าสภาวะที่ยอดเยี่ยมร่างกายของคุณโลกกายภาพของคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลง Healing Factor จะทำงาน Placebo จะทำงานครับในช่วงเวลานั้นและกฎแห่งแรงดึงดูดที่คุณความปรารถนาทุกอย่างที่คุณต้องการมันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่คุณอยู่กับปัจจุบันนั่นเองเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์มากดังนั้นคีย์ที่สำคัญซึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนที่ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆการใช้ชีวิตแบบออโต้ไพลอตถ้าใช้บ่อยๆคุณจะไม่มีความสุขเพราะยิ่งออโต้ไพลอตมากเท่าไหร่เหตุการณ์เดิมๆซ้ำๆก็จะเกิดขึ้นบ่อยและการออโต้ไพลอตในการใช้ชีวิตย่อมหมายถึงช่วงเวลาที่คุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันคุณกำลังสร้างสภาวะที่สมองได้จูนกับพลังงานในระดับควอนตัมซึ่งเจ้าพลังงานในระดับควอนตัมหลายท่านก็จะเรียกว่าพลังของจักรวาลพลังของธรรมชาติอะไรก็ตามนะครับผมขอเรียกว่าจักรวาลแล้วกันมันง่ายดีมันเป็นสภาวะที่จิตวิญญาณของคุณได้สร้างพลังงานที่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขีดเส้นใต้คำว่าการเปลี่ยนแปลงครับมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่เหตุการณ์ที่คุณไม่รู้จักสมมุติว่าในแต่ละวันผมไม่เคยอยู่กับปัจจุบันเลยผมออโต้ไพลอตตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันไปทำงานแต่งตัวไปทำงานแล้วก็ไหลไปตามออโต้ไพลอตผมจะจมอยู่กับเหตุการณ์เดิมๆผมจะวนลูปครับแต่ในเรื่องของความสุขสมมติถ้าตีความสุขเป็นความสำเร็จในชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหากผมใช้ชีวิตอยู่แต่ในออโต้ไพลอตก็แสดงว่าผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยแล้วความสำเร็จของผมมันจะเกิดขึ้นไหมครับไม่เกิดครับนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมการออโต้ไพลอตมันคือการเดินถอยหลังโดยไม่รู้ตัวเพราะคุณวนลูปอยู่กับที่เลยนั่นเองดังนั้นจงอยู่กับปัจจุบันครับจงใช้เวลากลับมาจูนพลังของจักรวาลเพื่อที่จะปล่อยให้พลังงานแห่งจักรวาลนำทางคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงจงศรัทธาในการเปลี่ยนแปลงนั้นทีนี้หลายท่านก็จะเริ่มสงสัยแล้วทำไมมันต้องเป็นการอยู่กับปัจจุบันด้วยเป็นการคิดถึงอนาคตที่มันดีเลิศเลยไม่ได้เหรอหรือคิดถึงอดีตที่มันหอมหวานไม่ได้หรืออย่างไรผมจะเอาภาพหนึ่งให้ดู Scale of some emotions with different energies คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับในแต่ละอารมณ์ของมนุษย์คลื่นความถี่ไม่เท่ากันและพอพูดถึงเรื่องความถี่จำได้ไหมครับคลื่นความถี่แต่ละแบบก็จะดึงดูดสิ่งที่มันคล้ายๆกันเรามาดูภาพนี้กันผมจะแบ่งออกมาเป็น2โซนนะครับ2โซน power และ force force คืออารมณ์ด้านลบเป็นพลังงานด้านมืดอยู่ในตัวซึ่งมันมีความรุนแรงมากยกตัวอย่างเช่นความโกรธความโลภความปรารถนาทางเพศความละอายความกลัวสิ่งเหล่านี้เป็นอารมณ์ด้านมืดของมนุษย์ซึ่งมันอาจจะรุนแรงมากในบางช่วงเวลาส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นอารมณ์บริสุทธิ์เป็นพลังงานบริสุทธิ์เราจะเรียกสิ่งนั้นว่า power ครับ power มีอารมณ์แบบไหนบ้างเช่นความกล้าหาญความเต็มใจความเมตตาการขอบคุณการยินดีความสุขความรักอิสระและ bliss ครับ bliss คือความสุขสูงสุดเป็นความสุขที่บริสุทธิ์ครับอาจจะเรียกได้ว่าเป็นผู้ตื่นรู้เลยก็ได้ซึ่งอารมณ์ที่เป็นส่วนของ power นะครับจะเป็นคลื่นความถี่ที่มันสวยมากมันจะเป็นคลื่นความถี่ที่เขาเรียกว่าสม่ำเสมอเดี๋ยวมันจะมีชื่อเรียกของมันอยู่นะครับและถ้าคุณผู้ฟังดูภาพนี้ครับจะเห็นเลยว่าคลื่นความถี่แต่ละแบบมันแตกต่างกันอารมณ์ที่เป็นด้านบวกอารมณ์ชั้นสูงมันจะเป็นคลื่นความถี่ที่สม่ำเสมอสวยงามแต่ถ้าเป็นอารมณ์ชั้นต่ำจะเป็นอารมณ์เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดนะครับคลื่นความถี่มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งพอถึงตรงนี้แหละครับคลื่นความถี่ชั้นสูงมันจะมาจากอารมณ์ที่บริสุทธิ์และอารมณ์ที่บริสุทธิ์ส่วนใหญ่ถ้าคุณผู้ฟังดูกราฟนะครับมันจะมีเรื่องของความรักเรื่องของความเมตตาการขอบคุณและความสุขสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราได้อยู่กับปัจจุบันแบบเต็มที่ครับเพราะมันคือสิ่งเดียวที่เรามีครับปัจจุบัน
คุณผู้ฟังน่าจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมแทบทุกปรัชญาเลยให้ความสำคัญกับสิ่งนี้เพราะมันคือใบเบิกทางไปสู่ความพึงพอใจในชีวิตผมจะขออ่านตรงนี้ให้ฟังนะครับเมื่อคุณหันเหจิตมาอยู่กับปัจจุบันมันก็เท่ากับการที่คุณกำลังสร้างสภาวะที่จิตวิญญาณได้มีพื้นที่ในการสร้างพลังงานคุณได้เรียกพลังงานกลับคืนมาจากการสนใจอดีตและอนาคตมาที่ปัจจุบันมันจะมีอิทธิพลต่อความสุขในภายหลังยิ่งอยู่กับปัจจุบันคุณยิ่งมีพลังงานมากขึ้นและเมื่อคุณมีพลังงานมากขึ้นคุณก็จะมีโอกาสได้ค้นพบประสบการณ์ใหม่ในชีวิตมากขึ้นทีนี้ผมจะมีกิจกรรมเล็กๆซึ่งเดี๋ยวผมนำทำเองครับว่าการอยู่กับปัจจุบันมันจะมีความสุขจริงหรือเปล่าเริ่มตั้งแต่ตอนนี้นะครับขอให้ทุกท่านตั้งใจฟังสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังฟังเสียงผมอยู่คุณกำลังได้ยินเสียงผมใช่ไหมครับคุณกำลังมีพลังอำนาจในการรับข้อมูลผ่านเสียงซึ่งมันเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามากหากในวันนี้คุณไม่สามารถฟังเสียงได้อีกต่อไปช่วงเวลาที่คุณสามารถได้ยินมันจะเป็นช่วงเวลาที่ล้ำค่าอย่างยิ่งและในตอนนี้คุณกำลังได้ยินเสียงผมอยู่คุณผู้ฟังจะเริ่มเห็นคุณค่าของการได้ยินเสียงแล้วครับเพราะมันทำให้คุณได้เข้าถึงความรู้ณเวลานี้นั่นก็เป็นอีกหนึ่งในการอยู่กับปัจจุบันซึ่งความรู้สึกเมื่อกี้เราจะเรียกว่า gratitude ครับการขอบคุณสิ่งที่ตัวเองมีหรือในอีกแง่หนึ่งลองนึกถึงคนที่คุณผู้ฟังรักแบบไม่มีเงื่อนไขเลยถ้าท่านมีลูกอาจจะโฟกัสที่ลูกก็ได้หรือถ้าท่านมีคู่ชีวิตที่รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอย่างยิ่งลองนึกถึงเขาดูคุณก็จะรู้สึกมีความสุขใช่ไหมครับนั่นก็เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่คุณได้อยู่กับปัจจุบันคุณได้นึกถึงคนที่คุณรักคุณได้กลับมาอยู่โลกภายในและเมื่อกี้แหละครับคลื่นความถี่ของคุณมันเกิดการเปลี่ยนและถ้าคุณผู้ฟังสามารถใช้เวลาส่วนใหญ่ให้อยู่กับสภาวะชั้นสูงได้คุณจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆตามมาในวันไหนที่คุณตื่นเช้ามาแล้วอารมณ์ไม่ดีวันนั้นมันก็จะแย่ไปทั้งวันมีคำตอบแล้วครับก็เพราะคลื่นความถี่ของคุณมันเกิดการสะดุดตั้งแต่เช้าเลยนั่นเองมันก็เลยดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีมาเพิ่มคำถามก็คือถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าเราใช้ชีวิตหมกมุ่นอยู่แต่กับความยุ่งเหยิงทั้งการทำงานการใช้ชีวิตนั่นก็หมายความว่าเรากำลังสูญเสียสภาวะและพลังงานในการเชื่อมโยงกับพลังของจักรวาลใช่หรือไม่ถูกต้องครับความยุ่งเหยิงและการสูญเสียสภาวะการอยู่กับปัจจุบันไม่ต่างจากการที่คุณปล่อยให้พลังงานชีวิตที่มีอำนาจมหาศาลถูกใช้ไปอย่างสูญเปล่าจึงเป็นเหตุผลที่สำคัญอย่างยิ่งว่าทำไมคนที่มีชีวิตยุ่งเหยิงก็ยังจะยุ่งเหยิงอยู่วันยันค่ำเพราะพลังงานทางจิตของพวกเขาไม่มีเวลาได้กลับมาฟื้นฟูและเชื่อมต่อกับพลังงานในระดับจักรวาลเลยนั่นเองและผมเชื่อว่าตรงนี้คุณผู้ฟังเข้าใจมากขึ้นหากทุกท่านยังไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับและผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่ได้เรียนรู้ผ่านหนังสือเล่มนี้และเขาจะตอบคำถามคุณผู้ฟังได้เราจบส่วนที่1กันไปการอยู่กับปัจจุบันส่วนที่2ครับ The Quantum and Human Soul พลังงานในระดับควอนตัมและจิตวิญญาณจิตวิญญาณคุณมองเห็นไหมครับไม่เห็นครับควอนตัมเป็นพลังงานพลังงานมองเห็นไหมครับไม่เห็นครับดังนั้นพลังงานและจิตวิญญาณคือสิ่งที่อยู่ในระดับเดียวกันหากคุณสามารถพัฒนาควอนตัมหรือจิตวิญญาณในตัวเองได้ทุกสิ่งในโลกในชีวิตของคุณจะเปลี่ยนตามซึ่งเดี๋ยวผมจะมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่อธิบายเรื่องนี้ได้ชัดเจนอย่างยิ่งครับแต่เริ่มจากตรงนี้ก่อนถ้าจิตวิญญาณคุณเปลี่ยนโลกทั้งใบเปลี่ยนมุมมองคุณเปลี่ยนความคิดคุณเปลี่ยนการกระทำคุณเปลี่ยนผลลัพธ์คุณเปลี่ยนโชคชะตาไม่เหมือนเดิมและโลกทั้งใบจะเหมือนเดิมได้อย่างไรจริงไหมครับทีนี้เรามาดูกันที่คำนี้ควอนตัมคืออะไรควอนตัมนะครับคือพลังงานในส่วนที่เล็กที่สุดเล็กมากๆแล้วมนุษย์เพิ่งจะมาค้นพบได้ไม่นานนี้มันคืออาณาจักรแห่งความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุดอาณาจักรควอนตัมไม่ใช่แค่เรื่องราวในนิยายทางวิทยาศาสตร์แต่เป็นอาณาจักรที่แท้จริงที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้มหาศาลมันคือจักรวาลที่ทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันทุกความเป็นไปได้มีอยู่จริงและเวลาไม่ใช่ระดับเชิงเส้นอีกต่อไปมันเป็นอาณาจักรของพลังงานที่เกินกว่าประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของเราจะรับรู้ได้ซึ่งแน่นอนครับพออ่านตรงนี้คุณผู้ฟังก็อาจจะยังไม่ได้เข้าใจผมก็ยังไม่ได้เข้าใจขนาดนั้นครับแต่ถ้าอธิบายแบบเป็นภาษาคนเลยก็คืออาณาจักรควอนตัมมันคืออีกอาณาจักรหนึ่ง
แต่มันเป็นอาณาจักรที่เราทุกคนกำลังใช้ชีวิตอยู่ควอนตัมไม่สามารถวัดหรือสัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง5ของเรามันจะเข้าถึงได้ด้วยฐานะของจิตวิญญาณเท่านั้นมันเป็นอาณาจักรของพลังงานนั่นเองและในฐานะมนุษย์นะครับหลายท่านก็จะรู้อยู่แล้วว่าสัตว์ในบางประเภทมีประสาทสัมผัสแตกต่างกันถ้าเป็นงูก็จะไวต่อแรงสั่นสะเทือนสามารถรับรู้ภัยคุกคามได้ถ้าเป็นนกบางประเภทก็สามารถรับรู้ถึงภัยทางธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นในขณะที่ตัวเรากว่าจะรู้มันก็เกิดขึ้นแล้วนั่นแหละครับคือความแตกต่างของประสาทสัมผัสของมนุษย์และมันเชื่อมโยงกับอาณาจักรควอนตัมมันคือการรับรู้ผ่านจิตวิญญาณเอาล่ะครับคุณผู้ฟังจบเรื่องควอนตัมเท่านี้ก่อนมาเรียนรู้คลื่นสมองกันทำไมเรื่องนี้มันถึงสำคัญมากเพราะคลื่นสมองในแต่ละวันมีอิทธิพลอย่างยิ่งครับคลื่นสมองที่มีประสิทธิภาพสูงย่อมทำให้คุณใช้ชีวิตได้มีประสิทธิภาพแต่ถ้าเป็นคลื่นสมองระดับต่ำหรือระดับธรรมดาเลยชีวิตคุณก็จะธรรมดาเรามาดูกราฟนี้กันครับ brain wave states คลื่นสมองในชีวิตประจำวันของเรานะครับจะมีอยู่ประมาณ 4-5 ตัวคลื่นเบต้าครับเป็นคลื่นปกติที่เรามักจะมีชีวิตอยู่กับคลื่นนี้ใช้ชีวิตแบบออโต้ไพลอตใช้ชีวิตแบบไม่ได้คิดอะไรคือคลื่นเบต้าคุณผู้ฟังจะเห็นว่าคลื่นเบต้ามันจะอยู่ในระดับล่างๆมีระดับตั้งแต่13ถึง32เฮิรตซ์แต่คลื่นที่มันน่าสนใจคือคลื่นทั้ง3ต่อไปนี้ครับอัลฟาทีตาและเดลต้าครับคลื่นทั้ง3ตัวนี้คือคลื่นที่มีประสิทธิภาพสูงมากเวลาคุณผู้ฟังกำลังปล่อยให้ตัวเองผ่อนคลายแล้วอยู่ดีๆมันมีความคิดสร้างสรรค์ผุดขึ้นมามันเป็นเพราะคุณกำลังทำให้สมองตัวเองอยู่ในคลื่นของอัลฟาหรือทีตาครับและในช่วงเวลานั้นความคิดสร้างสรรค์มันมักจะผุดขึ้นมามันจึงได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งหากคุณต้องการเข้าถึงตัวตนที่ลึกซึ้งต้องการเข้าถึงความคิดสร้างสรรค์สูงสุดการเปลี่ยนคลื่นสมองคือคำตอบเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าต้องเปลี่ยนอย่างไรส่วนอีกคลื่นหนึ่งคือคลื่นเดลต้าคลื่นเดลต้าครับจะเกิดขึ้นเมื่อตอนที่คุณหลับลึกแล้วคุณผู้ฟังเชื่อผมไหมครับจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนเลยนะครับถอดจิตได้และเราก็ทำกันมาบ่อยมากด้วยตอนเราฝันไงครับคุณผู้ฟังลองนึกถึงตอนที่เรากำลังหลับลึกแล้วก็ฝันคุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองกำลังไปผจญภัยในที่ใดที่หนึ่งตัวเองกำลังทำบางสิ่งบางอย่างบางท่านอาจจะถึงขั้นควบคุมตัวเองในความฝันได้ในที่อย่างนั้นคุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าคุณกำลังหลับอยู่แต่คุณรู้สึกว่าคุณได้ใช้ชีวิตทั้งที่ในโลกกายภาพคุณกำลังเป็นอัมพาตอยู่บนเตียงนั่นแหละครับคือการถอดจิตในรูปแบบหนึ่งในช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาที่สมองของคุณอยู่ในคลื่นเดลต้าซึ่งเจ้าคลื่นตัวนี้มันมหัศจรรย์มากคุณเป็นอัมพาตคุณสูญเสียการควบคุมตัวเองในโลกกายภาพแต่จิตวิญญาณของคุณมันหลุดไปที่ไหนก็ไม่รู้นั่นคือคลื่นเดลต้าแต่ผมจะไม่ได้ให้คุณผู้ฟังไปหาคลื่นนั้นซะทีเดียวครับเพราะเพียงแค่คลื่นอัลฟากับทีตาในช่วงเวลาที่คุณใช้ชีวิตอยู่มันก็ทำให้ชีวิตของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วมันจะเพิ่มคุณภาพในชีวิตของคุณคลื่นเบต้านะครับคลื่นตัวนี้ก็คือคลื่นที่เวลาเราทำอะไรทั่วไปเรามักจะใช้ชีวิตอยู่กับคลื่นนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับคลื่นทุกคลื่นมันมีเหตุผลในการมีอยู่ของมันเองเพียงแค่ว่าทุกวันนี้เรามีโอกาสได้มาจดจ่ออยู่กับปัจจุบันน้อยลงเราเลยมักจะไปอยู่กับคลื่นเบต้ามากจนเกินไปแต่ช่วงเวลาใดก็ตามที่คุณผู้ฟังอาจจะเริ่มนั่งสมาธิเริ่มมาจดจ่ออยู่กับปัจจุบันลมหายใจของตัวเองหรือแม้แต่การไปเดินตากอากาศอยู่กับธรรมชาติคุณกำลังเปลี่ยนคลื่นสมองตัวเองไปอยู่อัลฟาหรือทีตามันจะเริ่มมีระดับความลึกของคลื่นสมองและเมื่อคลื่นสมองเปลี่ยนสิ่งต่างๆก็เปลี่ยนเมื่อใดก็ตามที่เราโฟกัสกับอะไรจริงจังเลยเราอาจจะอยู่ในคลื่นทีตาหรืออัลฟาเราจะเรียนรู้สิ่งเหล่านั้นได้ดีมากๆหากเทียบกับการเรียนไปด้วยตอบอีเมลไปด้วยทำนู่นทำนี่ไปด้วยคุณก็จะไม่ค่อยเข้าใจเนื้อหาที่เรียนเหตุผลเป็นเพราะคลื่นสมองไม่ได้อยู่ในสภาวะที่เหมาะสมนั่นเองครับทีนี้คุณผู้ฟังก็เริ่มสงสัยแล้วถ้าอยากจะเปลี่ยนคลื่นสมองต้องทำอย่างไรบ้างล่ะเดี๋ยวผมค่อยบอกอีกทีครับเดี๋ยวจะมีเวิร์กช็อปให้ทำต่อไปเราจะมาดูภาพนี้กันครับความแตกต่างระหว่างคลื่นสมองที่ต่อเนื่องและไม่ต่อเนื่อง coherent หรือคลื่นที่สม่ำเสมอคือคลื่นที่เกิดจากอารมณ์ชั้นสูงเป็นคลื่นที่สมองคุณอยู่ในช่วงอัลฟาหรือทีตาเป็นช่วงที่คุณกำลังผ่อนคลายมีความสุขในช่วงเวลานั้นเมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันคลื่นสมองจะเป็นแบบแรกครับคือ coherent แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณอยู่ในสภาวะสู้หรือหนี fight or flight นะครับที่เกิดความเครียดวิตกกังวลกลัวอดีตหรือกังวลอนาคตที่ยังมาไม่ถึงคลื่นสมองคุณจะยุ่งเหยิงครับ
คลื่นสมองคุณมันจะไม่เป็นเส้นไม่เป็นรูปไม่เป็นร่างเลยมันจะกลายเป็นปัญหาทันทีทีนี้ลองพิจารณาแบบนี้ครับจำเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดได้ไหมครับคลื่นสมองในระดับควอนตัมจะดึงดูดสิ่งที่เป็นโลกทางกายภาพมาด้วยหากคลื่นสมองคุณอยู่ในจุดที่มีประสิทธิภาพเป็นคลื่นชั้นสูงสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นแต่เมื่อใดก็ตามถ้าคุณอยู่ในสภาวะเครียดบ่อยๆหรือโกรธแค้นโลภแล้วก็อยากควบคุมอยากมีอำนาจความโลภอะไรต่างๆนานานะครับคลื่นสมองคุณจะไม่นิ่งเลยและทีนี้มันจะกลายเป็นปัญหาที่น่ากลัวอย่างยิ่งหากคุณอยู่ในสภาวะนั้นนานจนเกินไปเพราะถึงแม้ว่าผมจะพูดว่ากฎแห่งแรงดึงดูดมันเกี่ยวโยงกับการตอบสนองความปรารถนาแต่กฎแห่งแรงดึงดูดก็มีอีกด้านหนึ่งเช่นกันเพราะสิ่งที่เหมือนกันมันดึงดูดซึ่งกันและกันสิ่งที่แย่มันก็จะดึงดูดสิ่งที่แย่นั่นเองครับในโลกปัจจุบันของเราตัวกระตุ้นความเครียดมันมีเยอะมากกว่าเมื่อก่อนเราไม่ได้จำเป็นต้องเครียดเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะเมื่อก่อนนะครับในยุคบรรพบุรุษของเราการที่จะต้องเอาตัวรอดในธรรมชาติเจอภัยธรรมชาติบ้างเจอสัตว์ร้ายบ้างความเครียดมันมีประโยชน์อย่างยิ่งแต่ในทุกวันนี้สิ่งที่ทำให้เราเครียดมันไม่ใช่สัตว์ป่ามันไม่ใช่ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นหนักเหมือนเมื่อก่อนมันไม่ใช่การไม่มีที่อยู่อาศัยแต่มันคืออะไรครับอาจจะมาในรูปแบบของการเชื่อมต่อกันตลอดเวลาการไม่มีเวลาได้กลับมาอยู่กับความสงบหรือแม้แต่งานที่มันหนักมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งนี้แหละครับเป็นตัวกระตุ้นความเครียดของมนุษย์ในศตวรรษที่21เรามีเรื่องที่ต้องกังวลอยู่เสมอและทีนี้เมื่อร่างกายของคุณอยู่ในโหมด fight or flight หรือสู้หรือหนีอยู่ตลอดเวลามันจะดึงพลังงานออกมาจากตัวคุณครับเพราะคุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบันแล้วคุณไปโฟกัสกับอดีตหรืออนาคตสิ่งนี้มีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันในตัวคุณครับภูมิคุ้มกันในตัวคุณจะต่ำลงทันทีเมื่อคุณเครียดเป็นเหตุผลครับทำไมเวลามนุษย์เครียดเดี๋ยวป่วยบ้างเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลบ้างเดี๋ยวเครียดลงกระเพาะบ้างจิตวิญญาณและร่างกายเชื่อมต่อกันอยู่คุณจะมีความเสี่ยงสูงอย่างยิ่งที่จะป่วยหากคุณเครียดบ่อยๆความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ของคุณจะถูกปิดลงเกิดการถดถอยแบบมหาศาลและสมาธิทั้งหมดของคุณจะถูกมุ่งเน้นไปยังภัยคุกคามที่อาจจะยังไม่เกิดขึ้นเพราะความกังวลเหตุผลหนึ่งที่ทำไมมนุษย์ถึงเครียดบ่อยขึ้นเพราะเรากำลังเครียดในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นครับพอมันยังไม่เกิดขึ้นแล้วกว่ามันจะเกิดขึ้นช่วงเวลาว่างระหว่างนั้นก็คือเราเครียดตลอดเลยแสดงว่าความเครียดนอกจากปริมาณมันจะเยอะขึ้นแล้วระยะเวลามันก็จะยังนานขึ้นด้วยต่างจากมนุษย์ในยุคก่อนก็คือถ้าเจอสัตว์ป่าก็คือเครียดตอนนั้นเลยสัตว์ป่าหายไปก็คือหายเครียดแต่อันนี้ไม่ใช่ครับประมาณว่าสัตว์ป่าเรากลัวสัตว์ป่าจะมาแต่มันไม่มาสักทีเราก็เครียดอยู่อย่างนั้นแหละครับประมาณนั้นเลยและทีนี้จำได้ไหมครับเมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรทำไมเวลาเราเครียดแล้วเรามักจะป่วยเรามักต้องเข้าโรงพยาบาลหรือเวลาเครียดทำไมมันต้องปวดท้องมันเกี่ยวอะไรกับกระเพาะมาดูภาพนี้กัน The flow of creative energy in body ครับมนุษย์เราทุกคนมีพลังงานตั้งแต่ส่วนของเพศมาจนถึงส่วนบนสุดของหัวเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายคร่าวๆอารมณ์ด้านลบหรือ force นะครับที่เป็นพลังงานด้านมืดของมนุษย์จะเป็นช่วงที่อยู่ตั้งแต่สะดือไปจนถึงเพศของเรามันจะเป็นอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเอาชีวิตรอดหรือความโกรธความหยิ่งทะนงจะอยู่ส่วนนี้หมดเลยส่วนอารมณ์ชั้นสูงจะเริ่มมาตั้งแต่หัวใจไปจนถึงยอดศีรษะครับหัวใจหมายถึงความเมตตาถ้าคุณโฟกัสที่จุดนี้คุณจะรู้สึกเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์แต่ถ้าเป็นส่วนหัวใจขึ้นมานะครับจะเกี่ยวกับอารมณ์ชั้นสูงหมดเลยการขอบคุณความเมตตาการดื่มด่ำกับปัจจุบันการรู้สึกรักในเพื่อนมนุษย์จะเป็นอารมณ์ที่ขึ้นมาตั้งแต่หัวใจไปจนถึงส่วนบนของหัวเลยนะครับนั่นหมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณเครียดมากๆความเครียดมันจะถูกกั้นอยู่ตรงนี้ครับและไอ้ส่วนที่ถูกกั้นแหละครับมันก็คือกระเพาะของคุณจะปวดท้องเวลาเครียดนั่นเองและภาพต่อไปผมอยากให้คุณผู้ฟังดูภาพนี้ครับที่ว่าทำไมอารมณ์ด้านลบแต่ละประเภทมันไปถูกกั้นอยู่ในช่วงสะดือไปจนถึงช่วงอวัยวะเพศหมดเลยในส่วนช่วงของเพศของเรานะครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับการเอาชีวิตรอดการขยายเผ่าพันธุ์มันเป็นสัญชาตญาณดั้งเดิมของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดอยู่แล้วในส่วนของใต้สะดือประมาณ2นิ้วครับจะเป็นอารมณ์ส่วนของการตกเป็นเหยื่อความกลัวความละอายความเจ็บปวดหรือปมทุกอย่างจะเป็นอารมณ์ที่เป็นส่วนนี้ครับจะเป็นพลังงานที่ถูกกั้นอยู่ในส่วนนี้ส่วนสะดือครับสะดือจะเป็นอารมณ์ส่วนของความหยิ่งทะนงอีโก้
การยึดมั่นในตัวเองการอยากควบคุมผู้อื่นหรือการไม่อดทนจะเป็นพลังงานที่อยู่ส่วนสะดือหมดเลยครับดังนั้นคุณผู้ฟังสรุปได้แบบนี้เลยครับในช่วงเวลาไหนที่คุณมีความต้องการทางเพศสูงมากแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้เลยพลังงานของคุณมันถูกอัดอั้นอยู่ตรงนั้นครับแต่ช่วงไหนที่คุณรู้สึกเจ็บปวดเครียดกับปมในวัยเด็กรู้สึกละอายรู้สึกหวาดกลัวทุกสิ่งทุกอย่างพลังงานของคุณกำลังถูกปิดกั้นอยู่ในช่วงใต้สะดือ2 นิ้วในช่วงไหนที่คุณโกรธรู้สึกว่าอีโก้คุณเนี่ยพุ่งพล่านมากเลยอยากจะระเบิดอารมณ์ใส่คนอื่นพลังงานของคุณกำลังถูกปิดกั้นอยู่ในช่วงของสะดือครับทีนี้ในช่วงเวลาไหนก็ตามที่คุณผู้ฟังเริ่มมีความเมตตาต่อผู้อื่นพลังงานของคุณเริ่มขึ้นมาอยู่ที่ส่วนบนแล้วครับถ้าคุณสามารถทำให้พลังงานขึ้นมาอยู่ที่ส่วนนี้ได้คุณกำลังเปลี่ยนคลื่นความถี่ไปเป็นคลื่นบริสุทธิ์เป็นพลังงานชั้นสูงนั่นเองแล้วกฎแห่งแรงดึงดูดที่ดีก็จะทำงานครับเห็นไหมครับมันมีความซับซ้อนและมันมีความลึกซึ้งมากแต่ย้ำอีกครั้งนะครับนี่คือวิทยาศาสตร์ครับเพียงแค่ว่าเรามองไม่เห็นผมเลยอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดถึงสถานการณ์หนึ่งนะครับคุณจะรู้สึกได้ทันทีว่าเวลาเจอใครสักคนเมื่อเดินเข้ามาเขาจะเป็นคนแบบไหนสมมติว่าคุณเห็นคนนี้เขายังไม่ได้พูดอะไรกับคุณคุณรู้สึกดีกับเขาเพราะเขามีพลังงานบางอย่างที่ดีแผ่ออกมาจากตัวเขาแต่บางคนคุณเห็นแล้วรู้สึกว่าคนนี้ดูไม่มีสง่าราศีเลยไปทะเลาะกับใครมาหรือเปล่าบางทีคุณอาจจะดูได้โดยที่คุณไม่ต้องไปถามด้วยซ้ำเพราะมันคือเรื่องของพลังงานดูภาพนี้ครับทุกท่านคำว่า living in survival เมื่อใดก็ตามที่คุณอยู่กับปัจจุบันอยู่ในโหมดที่มีความสุขคุณกำลังแผ่พลังงานออกมาซึ่งมันเป็นพลังงานที่สม่ำเสมอแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณเปลี่ยนตัวเองไปอยู่ในโหมดเอาชีวิตรอดหรือสู้หรือหนีนะครับพลังงานของคุณจะหดหายไปเลยคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่มีออร่าคนรอบข้างของคุณก็จะรู้สึกว่าคุณไม่น่าเข้าใกล้เพราะพลังงานในตัวคุณมันเปลี่ยนนั่นเองคุณผู้ฟังก็อาจจะเข้าใจแล้วว่าทำไมในช่วงเวลาที่คุณโกรธอะไรบางเรื่องคนรอบข้างของคุณมักจะทำอะไรให้คุณไม่ได้ดั่งใจเพราะอะไรครับพลังงานในระดับจิตวิญญาณของคุณมันเปลี่ยนนั่นเองเอาล่ะครับผมได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับหนังสือเล่มนี้เป็นส่วนหลักๆนะครับเพราะหลังจากนี้มันจะลึกมากและมันเป็นวิทยาศาสตร์สุดๆเรามาทำเวิร์กช็อปกันแล้วถ้าเราต้องการที่จะยกระดับพลังงานชีวิตทำอย่างไรหลังจากนี้ผมจะนำหนังสืออีกเล่มหนึ่งมาให้คุณผู้ฟังเรียนรู้ด้วยกันนะครับก็คือ Power vs Force อันนี้จะเข้าใจได้ง่ายมากกว่าคุณผู้เขียนท่านนี้ครับดรฮอว์กินส์เดวิดฮอว์กินส์นะครับเขาได้ทำการวิจัยว่าอารมณ์ของมนุษย์มีอยู่2ส่วน Power และ Force เหมือนที่ผมได้บอกไปในตอนแรก Power ผมจะแปลภาษาไทยว่าเป็นพลังเปรียบเสมือนพลังงานชั้นสูงเป็นพลังงานบริสุทธิ์ส่วน Force เป็นพลังงานชั้นล่างครับเป็นพลังงานชั้นมืดมันเป็นพลังงานที่เป็นสัญชาตญาณอันแท้จริงของเรา Force มีชื่อภาษาไทยว่ากำลังครับพลังกับกำลังจำไว้ให้ดีนะครับพลังกับกำลังหากคุณใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในส่วนของกำลังหรือ Force คุณกำลังปล่อยให้ตัวเองอยู่กับพลังงานด้านมืดมันเป็นพลังงานที่รุนแรงมากความโกรธความโลภความหลงความรู้สึกผิดความละอายมันเป็นพลังงานที่รุนแรงมากมันอาจจะมีประโยชน์กับคุณแค่ในระยะสั้นๆมันอาจจะทำให้คุณได้บางสิ่งบางอย่างมาแต่คุณจะขาดไปอย่างเดียวคุณจะขาดความสุขแต่ถ้าคุณอยู่ในโซนของ power หรือพลังงานชั้นบริสุทธิ์มันจะเป็นอารมณ์เกี่ยวกับเรื่องของความกล้าหาญความเป็นกลางความเต็มใจอยากช่วยเหลือการมีเหตุผลความรักความสุขความสงบและการตื่นรู้เป็นพลังงานชั้นสูงทั้งสิ้นหากคุณต้องการยกระดับคลื่นความถี่ของตัวเองจงทำให้ตัวเองอยู่กับ power ครับพยายามทำให้ตัวเองมีอารมณ์ของความกล้าหาญหาอะไรสักอย่างที่ทำให้คุณเต็มใจมีแรงบันดาลใจในแต่ละวันทุกวันนี้สื่อที่คุณรับมีอิทธิพลอย่างยิ่งหากคุณวันๆรับแต่สื่อที่เดี๋ยวดราม่าบ้างเดี๋ยวด่าคนนู้นด่าคนนี้บ้างคุณกำลังอยู่ในโซนของ force ครับกำลังแต่ถ้าคุณเปิดโซเชียลมีเดียไปฟังเรื่องราวที่ส่งแรงบันดาลใจฟังเรื่องราวที่มีความรู้ฟังเรื่องราวที่ทำให้คุณอยากพัฒนาความสำเร็จในชีวิตนั่นแหละครับคุณกำลังรับ power เข้ามาในตัวและถ้าคุณรับ power เข้ามาหากค่าเฉลี่ยของคุณอยู่กับ power เยอะๆเข้ายังไงคลื่นความถี่สมองของคุณจิตวิญญาณของคุณจะเปลี่ยนไปครับเท่านั้นแหละครับอันนี้คือ level of consciousness พยายามทำให้ตัวเองอยู่ในโซนของ power ต่อไปครับผมพูดถึงสิ่งนี้บ่อยมากเลยเจ้ากฎแห่งแรงดึงดูด
เรามาเริ่มลงมือทำกันไหมครับพร้อมไหมครับผมอยากให้คุณผู้ฟังหยิบสมุดกับปากกามานะครับอันนี้อาจจะต้องมีการเขียนระดับหนึ่งถ้าใครไม่สะดวกเขียนเดี๋ยวค่อยกลับมาเขียนด้วยกันก็ได้นะครับ The laws of attraction ว่าด้วยกฎของแรงดึงดูดสิ่งที่มองไม่เห็นจะมีอิทธิพลต่อสิ่งที่มองเห็นเสมอนี่คือพลังลับของจักรวาลและเรามีพลังนี้อยู่ในตัวทุกคนอยู่ที่ว่าจะใช้หรือไม่ใช้เท่านั้นเองผมขอให้คุณผู้ฟังหยิบสมุดกับปากกามานะครับหรือกระดาษก็ได้แล้วผมจะให้แบ่งออกเป็น2ซีกที่1คือเป้าหมายที่ทุกท่านต้องการครับผมขอให้ทุกท่านเขียนมาแค่3ข้อพออะไรก็ได้ครับเป็นภาษาไทยเขียนเลยว่าอยากได้ทำงานที่ไหนอยากมีฐานะอย่างไรอยากมีวิถีชีวิตแบบไหนเขียนไว้ในซีกแรกเลยครับอยากจะมีเงินจำนวนเท่าไหร่ไม่ต้องกำหนดเดดไลน์ก็ได้ครับหากคุณผู้ฟังเขียนซีกที่1เสร็จแล้วเดี๋ยวตรงนี้สามารถสต็อปก่อนได้นะครับหลังจากนั้นผมจะให้ทุกท่านมาเขียนฝั่งที่2ผมอยากให้ทุกท่านลองจินตนาการว่าสมมติท่านได้เป้าหมายนั้นมาแล้วท่านประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นแล้วท่านจะรู้สึกอย่างไรมีความสุขรู้สึกอิ่มเอมใจรู้สึกพึงพอใจรู้สึกเมตตาผู้อื่นหรือรู้สึกขอบคุณมีอิสรภาพอะไรก็ได้ครับรู้สึกมีพลังลองเขียนออกมาดูครับผมขอมาแค่3อย่างพอเป็นความรู้สึกลองเขียนออกมาเลยฝั่งขวาสมมุติว่าคุณผู้ฟังได้ออกมาทั้ง2ฝั่งแล้วนะครับตรงนี้จะอธิบายได้ชัดเจนว่าคุณจะเอากฎแรงดึงดูดไปใช้ได้อย่างไรหากคุณต้องการให้เป้าหมายฝั่งซ้ายเป็นจริงคุณจะต้องทำให้ตัวเองรู้สึกแบบเดียวกับที่ฝั่งขวาที่คุณเขียนไว้พยายามทำให้ตัวเองได้เจอกับความรู้สึกนั้นบ่อยๆครับแล้วเมื่อความรู้สึกนั้นมันเกิดขึ้นความรู้สึกในระดับจิตวิญญาณที่เป็นควอนตัมจะไปดึงพลังงานโลกทางกายภาพมาคือความสำเร็จที่คุณจับต้องได้นั่นเองสิ่งนี้จะมีอิทธิพลอย่างยิ่งครับและทำให้กฎแห่งแรงดึงดูดไม่ใช่เพียงแค่เรื่องมโนอีกต่อไปแต่มันคือความจริงที่มีหลักวิทยาศาสตร์มารองรับนั่นเองนี่คือเวิร์กช็อปที่2ครับคุณผู้ฟังต่อไปเวิร์กช็อปสุดท้ายครับจะเป็นเวิร์กช็อปที่ยากที่สุดสิ่งนั้นคืออะไรเวิร์กช็อปสุดท้ายนี้ก็คือนั่งสมาธิครับจะเป็นเวิร์กช็อปที่ผมอยากให้ทุกท่านทำมากที่สุดหากคุณผู้ฟังสามารถนั่งสมาธิได้ระหว่างนี้นะครับขอให้ทำครับเพราะถ้าคุณเรียนคุณจะรู้ถ้าคุณจดคุณจะจำแต่ถ้าคุณได้ลงมือทำคุณจะเข้าใจครับซึ่งในรูปแบบการนั่งสมาธิผมจะให้ตัวเลือกมาอยู่3อย่างอย่างที่1โฟกัสที่ลมหายใจแล้วก็ท้องครับหรือที่หลายท่านจะเรียกว่าเป็นการยุบหนอพองหนอวิธีที่2โฟกัสที่หัวใจของท่านเพราะหัวใจขึ้นมาตั้งแต่หัวใจไปจนถึงหัวมันคืออารมณ์ชั้นสูงเป็นคลื่นความถี่ชั้นยอดโฟกัสที่จังหวะการเต้นของหัวใจตัวเองระหว่างการนั่งสมาธิกับวิธีที่3อันนี้จะเป็นวิธีหนึ่งที่ผมก็เพิ่งมีโอกาสได้ค้นพบกับหนังสือเล่มนี้จำได้ไหมครับว่าพลังงานของเราไหลเวียนมาตั้งแต่ด้านล่างขึ้นด้านบนตั้งแต่ระดับเพศระดับความรู้สึกกลัวระดับความรู้สึกโกรธระดับความรู้สึกเมตตาแล้วก็ระดับความรู้สึกพึงพอใจสูงสุดทุกๆครั้งที่หายใจเข้าขอให้โฟกัสการขึ้นมาของพลังงานขึ้นมาจากช่วงสะดือช่วงหัวใจช่วงลำคอแล้วก็ช่วงเขาเรียกว่าช่วงยอดของศีรษะทุกๆครั้งที่คุณหายใจเข้าก็เหมือนลมหายใจหรือจักระนะครับกำลังขึ้นไปที่ข้างบนเมื่อหายใจออกก็เหมือนพลังงานของคุณที่โฟกัสอยู่ค่อยๆถูกถ่ายเทลงมานั่นเองสิ่งนี้มันคือการจดจ่อครับยกตัวอย่างนะครับคุณผู้ฟังลองเอามือมาตรงหน้าผมถ้าคุณพุ่งความสนใจไปที่นิ้วก้อยคุณจะรับรู้ได้ว่านิ้วก้อยมีอยู่ถ้าเป็นนิ้วโป้งคุณก็จะรับรู้ว่านิ้วโป้งของคุณมีอยู่ยิ่งคุณพุ่งความสนใจไปที่ไหนที่แห่งนั้นจะยิ่งมีพลังงานเดินทางไปหามากขึ้นนี่คือรูปแบบการนั่งสมาธิที่3ครับเข้าออกเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งครับถามว่าผมเลือกวิธีไหนผมเลือกวิธีที่2ผสมกับวิธีที่3ครับแต่จริงๆแล้วดร.โจ ดิสเพนซาเขาแนะนำแบบนี้นะครับในวิธีการนั่งสมาธิแบบที่3คุณผู้ฟังสามารถโฟกัสพลังงานขึ้นไปได้และเมื่อพลังงานขึ้นไปแล้วลองกลั้นหายใจดูครับไม่ต้องกลั้นแบบหน้าม่วงหน้าเขียวนะครับแค่กลั้นหายใจเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆสามารถเลือกทำตามได้เลยและเดี๋ยวหลังจากนี้10นาทีผมจะทำเป็นตัวเลขไว้นะครับแล้วเมื่อตัวเลขถึง0เมื่อไหร่เราจะมาออกจากภวังค์กัน
พร้อมไหมครับเพราะถ้าทุกท่านได้ทำทุกท่านจะเข้าใจและถ้าเราไม่ทำตอนนี้เดี๋ยวเราอาจจะผัดผ่อนอีกก็ได้เรามาเริ่มทำไปด้วยกันครับเดี๋ยวผมจะนั่งเป็นเพื่อนด้วยมา
เอาละครับคุณผู้ฟังนี่ก็เป็นเวลาครบ10นาทีแล้วในระหว่างเมื่อกี้ที่นั่งอยู่มีความคิดอะไรผุดขึ้นมาในหัวบ้างครับรู้สึกสบายใจขึ้นบ้างไหมครับเมื่อกี้ผมนั่งอยู่กับคุณผู้ฟังเลยเป็นระยะเวลา10นาทีผมเองก็มีความคิดหลายอย่างผุดมาในหัวแต่สุดท้ายก็พยายามครับดึงเขาเรียกว่าดึงพลังงานกลับมาอยู่กับปัจจุบันถ้าคุณผู้ฟังได้เรียนรู้หนังสือ Supernatural ไปแล้วชีวิตท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลยหลังจากนี้ผมจะไม่ได้เปิดกล้องคุยกับคุณผู้ฟังแล้วนะครับเพราะอยากให้ได้อยู่กับตัวเองจริงๆและผมก็บอกเลยว่านี่เป็นอีกเอพิโซดหนึ่งที่ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากได้นำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ของดรโจดิเปนซ่ามาให้คุณผู้ฟังรวมไปถึงได้ทำเวิร์กช็อปรวมไปกับทุกท่านด้วยครับและเช่นเคยครับหากทุกท่านเรียนรู้ด้วยกันมาจนถึงตรงนี้และอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ของ The Library Learn นะครับความรู้ให้ที่อย่างนั้นผมอาจจะไม่ได้เอามาถ่ายทอดในที่สาธารณะเป็นทั้งความรู้ตำราความสำเร็จการพัฒนาตัวเองหรือแม้แต่ความรู้สายดาร์กบางส่วนที่ผมไม่สามารถนำมาพูดออกสื่อได้และทางทุกท่านต้องการเรียนรู้นะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.thelibrarylearn.com ครับและสุดท้ายนี่ครับพวกเราเชื่อในความรู้และการศึกษาเราเชื่อในศักยภาพการเรียนรู้ของมนุษย์สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ The Library ผลักดันทำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จด้วยการเรียนรู้นั่นคือสิ่งที่เราปรารถนาเสมอมาและเป็นเหตุผลที่เราได้มาเรียนรู้ด้วยกันครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอลาไปก่อนครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านสวัสดีครับ